สวัสดีทุกผู้ชมแล้วกันนะครับวันนี้ผมคนเดิมกับช anel การันโมซาสตูดิโอเย่กันอีกแล้วนั่นเองนะครับว้าวกันหน่อยนะครับกลับกันมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคอนเทนต์บนไลฟ์นั่นเองหรือว่าเป็นวิดีโอกึ่งไลฟ์พอดแคสต์นะครับแล้วก็มีรูปภาพประกอบแล้วก็ผ่านการบรรยายหรือการบ่นของผมนี่แหละนะครับก็หยิบนำประเด็นต่างๆนะครับมาบ่นให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับแต่ทีนี้คอนเทนต์ในวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะเป็นการบ่นเรื่องของธุรกิจซะหน่อยนะครับธุรกิจเกี่ยวกับสื่อบันเทิงแล้วต้องบอกว่าเป็นบิ๊กดีลในวงการบันเทิงส่งท้ายปีที่หลายๆคนจับตารอเลยนะครับเพราะเป็นการเทคโอเวอร์การเข้าซื้อกับค่ายสตูดิโอทำหนังชื่อดังก็คือ Warner Brothers นั่นเองที่มีอายุอานามนานมากเลยนะครับแล้วก็ถือลิขสิทธิ์ที่หลายๆคนก็พูดชื่อมาแล้วรู้จักเลยไม่ว่าจะเป็น DC Comics พวก Batman Superman นะครับของ Warner นะหรือว่าจะเป็นพวก Harry Potter ครับแต่ทีนี้ช่วงข่าวช่วงแรกนี่ผมไม่ได้นำมาครับก็ดูสถานการณ์ก่อนแล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับแต่วันนี้ก็จะมาบ่นให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับแต่ทีนี้ก่อนที่สตรีมมิ่งชื่อดังนะครับที่จะเข้าซื้อก็คือประกาศผ่านมาแล้วผ่านทางTwitter หรือว่า X นั่นเองนะครับอย่างเช่น Netflix นะที่บอกว่าเราได้ดีลกันแล้วเราได้มีข้อตกลงกันแล้วนะครับสำหรับการเข้า Take Over หรือว่าการเข้าซื้อ Warner Brothers นั่นเองซึ่งนั่นแหละนะครับก็ประกาศออกมาแล้วก็เป็นบิ๊กดีลใหญ่เลยด้วยมูลค่าด้วยนะครับแล้วก็ด้วยเขาเป็นสตรีมมิ่งเบอร์ใหญ่แทบจะเป็นเบอร์หนึ่งในฝั่งของสตรีมมิ่งครับที่เข้าเทคโอเวอร์หรือเข้าซื้อสตูดิโอคือสตูดิโอทำหนังนั่นเองก็หลายๆคนก็เกิดข้อกังวลด้วยนะครับว่าเฮ้ยหนังแต่ละเรื่องหรือว่าลิขสิทธิ์ของ Warner นะครับหลายๆอย่างอาจจะตกไปเป็นของสตรีมมิ่งชื่อดังอย่างเช่น Netflix ก็ได้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะแบบว่าปิดดีลอะไรต่างๆครับประกาศออกมาแล้วก็มีปาดหน้าเค้กมา มีเจ้ายักษ์ใหญ่อีกเจ้าหนึ่งครับก็คือ Paramount นั่นเองที่ต้องบอกว่าเงินสดๆ cash เลยนะครับก็คือ Paramount นี่ก็ประกาศเหมือนกันว่าฉันก็สนใจใน Warner Brothers เหมือนกันนะ นั่นเองนะครับก็มาด้วยดีลใหญ่เหมือนกันส่งไปทางบอร์ดผู้บริหารอะไรสักทางหนึ่งนั่นแหละนะครับด้วยมูลค่าที่สูงกว่าแล้วก็แทบจะกินรวบกันหมดเลยนะครับก็เลยเป็นศึกแบบว่าการแย่งชิง Warner Brothers นั่นเองนะครับก็ข่าวอาจจะไม่ได้ปัจจุบันแล้วนะครับแต่เราก็ดูท่าทีนะครับว่าใครจะได้ไปแต่แน่นอนว่าสิ่งที่ออกมาต่อเนื่องนะครับหรือว่าเป็นหัวข้อที่ผมจะมาบ่นให้ท่านผู้ชมได้ฟังทวิตหรือว่าจะมาวิเคราะห์กันหน่อยหรือว่าบ่นให้ท่านผู้ชมนะครับว่าเฮ้ยเอาไปเอามานี่การเข้าซื้อเทคโอเวอร์ค่ายสตูดิโอดังที่ถือลิขสิทธิ์ที่หลายๆคนรู้จักไม่ว่าจะเป็น Harry Potter หรือว่า DC Comics บางตัวเองก็ตามนะครับว่ามันจะเป็นจุดจบของโรงภาพยนตร์หรือเปล่านี่แหละนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนั่นเองครับสำหรับบทไลฟ์ครั้งนี้นะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นแบบวิดีโอกึ่งพอดแคสต์แล้วกันก็มีรูปภาพประกอบแล้วก็ผ่านกำยายการบ่นของผมนี่แหละข่าวอาจจะไม่ได้ปัจจุบันมากเพราะว่าแทบจะไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับเวลานอนก็แทบจะน้อยช่วงปลายปีแล้วก็งานค่อนข้างเยอะครับแต่ทีนี้วัวชาแนลมันเงาในวันนี้ก็มาบ่นให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับเกี่ยวกับวงการบันเทิงและเป็นบิ๊กดีลแล้วเป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนที่เป็นสายโรงหนังหรือว่าเป็นคนที่ดูหนังในโรงแล้วบางทีอาจจะไม่มีเวลากลายเป็นแบบว่าการเข้าเทคโอเวอร์สตูดิโอค่ายใหญ่ของสตรีมมิ่งนะครับอย่างเช่น Netflix เนี่ยแล้วก็ Paramount เนี่ย Paramount อาจจะไม่ได้มีข้อกังวลเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นเจ้าค่ายหนังเหมือนกันในรูปแบบเดียวกันแค่เขามาเทคโอเวอร์นะครับแต่นี้มันจะทำให้จุดจบโรงหนังจริงหรือเปล่ากลายเป็นว่าสตรีมมิ่งจะครองตลาดไปเลยว่าอันนี้ลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับก็เป็นบทไลน์นั่นเองนะมีอะไรอยากระบายหรือว่ามีอะไรที่ท่านผู้ชมติติงอะไรก็ลองมาคุยกันในคอมเมนต์กันได้นะครับก็ทิ้งกันไว้ผมก็ลองอ่านกันดูด้วยนะครับมาทีนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับนั่นแหละนะครับว่าในประมาณต้นเดือนธันวาคมที่เราได้เห็นกันก็ผ่าน Twitter หรือว่า X นั่นเองนะครับที่ Netflix ประกาศออกมาเลยเป็นบิ๊กดีลใหญ่เลยนะครับว่าเราได้เสนอแล้วก็มีการคุยกันตกลงกันเสร็จสับกันแล้วสำหรับการเข้าซื้อหรือว่าการเข้า Take Over เอาง่ายๆว่าจะเป็นควบรวมนั่นเองเหมือนกับประเทศไทยก็ควบรวมค่ายบริษัทมือถือแห่งหนึ่งไม่ใช่ค่ายมือถือค่ายโทรคมนาคมแห่งหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าควบรวมแล้วเป็นบิ๊กดีลใหญ่เลย
นั่นเองนะครับก็คืออย่าง Netflix เนี่ยประกาศออกมาผ่านทาง X หรือว่า Twitter ว่าเราได้เข้าเสนอนะครับแล้วก็มีข้อตกลงอะไรสัญญาอะไรต่างๆครับเสร็จสับไปแล้วเขาบอกว่าเสร็จสับไปแล้วก็คือเขาตกลงกันหลังไมค์แล้วเขาเพิ่งมาประกาศนะครับหลังไมค์ว่าเอ้ยทุกอย่างมันโอเคแล้วนะมันจะไปได้สวยหรือเปล่า ก็เลยประกาศออกมานะครับซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนตกใจที่นี้คือถ้าคนที่ติดตามในข่าวในวงการบันเทิงอยู่แล้วนะครับว่าNetflix ก็คือสตรีมมิ่งเบอร์ 1เบอร์ใหญ่ที่สุดของณตอนนี้นะครับเพราะว่ามูลค่าของยูเซอร์ของเขาก็หลายร้อยล้านคนเลยนะเกินระดับแบบ200 ล้าน300 ล้านเลยมากกว่าพวกAmazon Prime มากกว่า Disney Plus หรือว่า HBO ที่มันเป็นของ Warner เองก็ตามนะครับเข้า Take Over แล้วก็ต้องบอกว่า Big Deal ใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามูลค่าในการเข้า Take Over ก็ประมาณ 80,000 กว่าล้านเหรียญ80,000 กว่าล้านเหรียญหรือว่าในเงินไทยก็ประมาณ2 ล้านบาท 2.2 ล้านบาทนั่นเองโอ้โหเป็น Big Deal ที่ใหญ่มากถ้าพูดถึงการเข้า Take Over ในสตูดิโอเหมือนกันอย่างก่อนหน้านี้นู่นย้อนกลับไป2-3 ปีก็จะเป็น Disney Plus กับ 20th Century Fox ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันแต่นั้นเป็นการซื้อลิขสิทธิ์กลับคืนมาก็คืออย่างเช่น X-Men หรือว่า Fantastic Four ครับที่เราได้ดูหนังFantastic Four ในเวอร์ชัน MCU ที่เขาได้ทำมานั่นคือการซื้อลิขสิทธิ์คืนแต่ถ้าเป็น Big Deal อีกอย่างหนึ่งในวงการเกมในวงการเกมก็คืออย่างเช่น Microsoft ซื้อ Activision หรือว่าซื้อ Blizzard ก็มีมูลค่าสูงเหมือนกันแล้วก็เราก็ได้เห็นใน Xbox Pass นะครับเกมพาร์ทที่มันมี Bethesda มันมี Activision ใน Day 1เห็นไหมนั่นคือการควบรวมแทบจะคล้ายคลึงกันเลยนะครับแต่ทีนี้มันสิ่งที่เขาแบบพูดถึง Big Deal แล้วอุ้ยทำไมมันน่าเป็นห่วงเหลือเกินเพราะว่า Netflix เป็นสตรีมมิ่งไงก็คือคุณขายแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วทีนี้คุณมาซื้อสตูดิโอทำหนังนะครับทำหนังป้อนภาพยนตร์เข้าสู่โรงภาพยนตร์คือขายภาพยนตร์เองก็ตามครับหรือว่ามันก็มีแพลตฟอร์มเดียวกันเหมือนกันก็คือ HBO Go HBO Max เนี่ยที่มันเป็นสตรีมมิ่งเหมือนกันแต่เป็นฝั่งของ Warner Brother นั่นเองมันก็จะเป็นแบบการทับซ้อนกันอยู่ก็คือกำจัดคู่แข่งแล้วเขาก็อยากได้ IP ใหม่ๆด้วยในการมาเสิร์ฟนะครับหลายๆคนก็น่าจะคิดตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะได้เห็นแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้เดาๆไปก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์ในเวอร์ชันทีวีซีรีส์หรือว่าเวอร์ชันใหม่จะไปโผล่ในสตรีมมิ่งเป็น Exclusive Netflix หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาเข้า Take Over แล้วไงแต่แน่นอนว่าเขาจะมีการแบบยืนยันนะครับผ่าน CEO นะครับว่าเฮ้ยการเข้า Take Over เป็นเรื่องของธุรกิจเป็นหลักเป็นเรื่องของงานธุรกิจหรือว่าการเสริม IP ต่างๆเสริม IP เด่นให้กับ Netflix เองก็ตามครับแต่ในส่วนของค่ายสตูดิโอก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือ Netflix บอกว่าHBO Max อะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมหรือว่าการที่จะป้อนคอนเทนต์ภาพยนตร์เนี่ยเข้าสู่โรงภาพยนตร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแค่ควบรวมกันเรื่องของธุรกิจเฉยๆแต่เรื่องของการทำงานการก้าวไก่หน้าที่การงานที่จะมาป้อนกันคือมันจะไม่ซับซ้อนกันไงอันนึงป้อนหนังเข้าสู่โรงอันนึงก็ทำสตรีมมิ่งไปครับเราก็ไม่รู้นะแต่สิ่งที่เขายืนยันก็บางคนก็พอที่อุ่นใจหรือว่าบางคนก็เฮ้ยดีว่ะเราอาจจะได้เห็นแบทแมนหรือว่าภาคแยกของแบทแมนนี่เข้ามาคอสโอเวอร์กันกับNetflix เองก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอสโอเวอร์อันนี้เดาๆเฉยๆว่า Stranger Things ไหมนะครับมาแบบคอสโอเวอร์กันหน่อยอันนี้ก็เราก็ลองลุ้นกันดูนะครับสำหรับผมนะซึ่งผมมองว่ามันก็อาจเป็นไปได้เพราะว่าถ้ามันควบรวมเสร็จนะการถือลิขสิทธิ์ใหญ่ลิขสิทธิ์เด่นก็ผู้ถือหุ้นที่มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้นั่นเองนะครับเขาบางทีอาจจะทำคือพูดในตอนนี้ว่าทำหนังเข้าป้อนสู่โรงหนังเหมือนเดิมแต่ทีนี้พอเวลามันจะexclusive ในสตรีมมิ่งมันอาจจะมาลง Netflix อย่างเดียวแล้วก็ราคาจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อกังวลนะครับแต่ที่สิ่งที่เป็นข้อกังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือในผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังได้มาออกความเห็นนะครับตอนอันนี้เป็นข่าวแรกยังไม่ได้พูดถึง Paramount นะครับ Paramount อาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นค่ายหนังเหมือนกันไงก็เหมือนกับการ Take Over Studio สิ่งที่เป็นเดียวกันเหมือนกันนะครับค่ายหนัง Take Over ค่ายหนังประมาณนั้นนะก็คืออย่างคริสโตเฟอร์โนแลนนั่นเองครับอันนี้ขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจJust Do It Jodo Just Do It อันนี้เอามานะครับก็เป็นข้อมูลหน่อยๆเอามาเชิงวิเคราะห์หน่อยๆนะครับสำหรับผมนะอันนี้คือเสด็จพ่อโนแลนนั่นเองครับคริสโตเฟอร์โนแลนได้ออกความเห็นเกี่ยวกับการควบรวมระหว่างการเข้าซื้อกิจการของ Netflix นะครับ
ที่มาซื้อWarner Brother นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะก็แบบคร่าวๆหน่อยไม่อ่านทุกตัวอักษรนะขออภัยนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อก่อนครับก็คือเสด็จพ่อคริสโตเฟอร์ โนแลนนะครับประธานสมาคมผู้กำกับแห่งอเมริกานะครับหรือว่า DGA นะ Director Guild of America นะครับวางแผนเข้าพบ Netflix แพลตฟอร์ม Netflix นี่แหละครับเพื่อเข้าหารือเรื่องข้อกังวลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับการเข้าซื้อกิจการ Warner Brother Discovery นั่นเองคือแกนี่แบบมุ่งเลยว่าเฮ้ยเพราะว่าสมัยก่อนนี่แกเหมือนกำลังจะได้เห็นฉากรียูเนียนรียูเนียนนะครับก็คือเครื่องหมายคำถามเครื่องหมายคำพูดนะครับคือเพื่อนเก่าที่ไม่ลงรอยแบบไกลๆเพราะราวๆ 4-5 ปีก่อนคริสโตเฟอร์ โนแลนเนี่ยเคยตัดสัมพันธ์กับ Warner Brother จากนโยบายที่ Warner Brother เคยที่จะมีนโยบายในการผลักดันสตรีมมิ่งอย่างเต็มรูปแบบด้วยการให้หนังใหม่เนี่ยหนังใหม่เข้าโรงเลยแบบฉายวันเดียวกันกับโรงเคยมีนะผมว่ามันแทบจะสุดโต่งในช่วงหนึ่งนั่นเองนะครับที่จะให้แบบสตรีมมิ่งกับหนังโรงเนี่ยฉายพร้อมกันเลยสตรีมมิ่งเขาบอกสตรีมมิ่งในที่นี้คืออาจจะเป็นหนังที่มันราคาสูงมากๆหน่อยเราก็เคยเห็นอย่างเช่นแบ็กวิดโอเคยเห็นคือหนังโรงเข้าอีกอย่างหนึ่งสตรีมมิ่งก็เข้าอย่างหนึ่งแล้วก็เกิดเป็นเรื่องของฟ้องร้องของนักแสดงหญิงนั่นเองนะครับนะก็คือตรงในการนำหนังใหม่สตรีมวันเดียวกับฉายโรงเคยมีนะครับซึ่งเราว่าเป็นประเด็นนี้คือสิ่งตัวดึงทำให้หนังโรงอย่างเสด็จพ่อมหาชนยอมไม่ได้ก็คือเรื่องนี้แล้วกันคือเอาหนังฉายโรงกับหนังฉายโรงนี่ก็คือฉายพร้อมกันกับสตรีมมิ่งอาจจะราคาสูงหน่อยนะครับก็คือทำให้คริสโตเฟอร์ โนแลนเนี่ยไม่ยอมด้วยนะครับซึ่งไม่เพียงแต่โนแลนเท่านั้นเพราะบรรดาผู้กำกับที่เคยทำหนังให้ Warner Brother ล้วนเป็นตัวตึงทำหนังโรงเขาค่อนข้างอนุรักษ์นิยมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแกอนุรักษ์เรื่องของการทำหนังโรงเพราะว่าเขาคิดว่ามันคือซีนีมามันต้องทำให้โรงดูสิจะมาดูจอเล็กๆได้ไง อันนี้นะครับทั้งตัวตึงทำหนังโรงซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าใครจะร่วมทัพกับประเด็นของเกี่ยวกับคริสโตเฟอร์ โนแลนนี้หรือเปล่านะครับก็คือเป็นคนที่ทำหนังโรงก็มีอีกคนหนึ่งที่เคยพูดถึงเกี่ยวกับสตรีมมิ่งก็คือเดวิด วิลเลเนฟคนที่กำกับดูนั่นเองนั่นเองนะครับว่าเขาก็ไม่ค่อยที่จะเห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการนำหนังโรงนะครับมาฉายวันเดียวกับสตรีมมิ่งถึงแม้ว่าสตรีมมิ่งจะขายราคาแพงมากๆเลยนะครับผมก็มองว่าเฮ้ยไอแบบนี้ก็มีโอกาสเพราะว่าการเข้าเทคโอเวอร์ของ Netflix เนี่ย Netflix มันขายแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าการที่เข้ามาเทคโอเวอร์เสร็จคุณอาจจะเห็นแฮร์รี่พอตเตอร์ผมเรียกแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะว่ามันเห็นภาพชัดที่สุดและเป็น IP ดังของ Warner Brother ที่สร้างมูลค่าให้ได้มหาศาลครับอาจจะเข้าโรงสักระยะหนึ่งนะครับแล้วทีนี้มาอยู่ในสตรีมมิ่ง Netflix อาจจะเวลาเร็วขึ้นก็ได้หรือว่าการที่เขาพยายามเสิร์ฟหนังโรงให้มากขึ้นแต่ทีนี้คุณเอาลงสตรีมมิ่งพร้อมกันมาอาจจะเป็นใบเหมือใบเมาหรือว่ามันจะทำให้การตัดสินใจของคนดูมีออปชันมากขึ้นแต่ออปชันนี่บางทีผู้กำกับเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับกับการที่เอาภาพยนตร์ที่อุตสาห์ถ่ายทำอุตสาห์มอบทุนอะไรต่างๆนะครับในการถ่ายทำที่จะพร้อมที่ดูซีนีมาในโรงภาพยนตร์กลายเป็นสตรีมมิ่งแบบดูผ่านจอมือถือดูผ่านทีวีอยู่บ้านนี่แหละนะครับสิ่งที่ผู้กำกับหลายคนก็ค่อนข้างที่จะไม่ยอมนะครับเพราะว่าถ้าผมเป็นแนวผู้กำกับคือเฮ้ยซีนีมามันก็ต้องดูในโรงมหรสพสิอย่างเช่นคุณไปดูคอนเสิร์ตสมัยก่อนผมก็เป็นคนที่เสพคอนเสิร์ตผ่าน DVD ผ่าน VCD นะครับสมัยก่อนคอนเสิร์ตบอดี้สแลมผมก็ซื้อมา VCD เฮ้ยจะไปดูทำไมแบบคนเยอะแยะบางคนไม่ค่อยชอบคนแต่ในปัจจุบันเนี่ยบางทีทัศนคติของคนเราเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะว่าเวลาจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตแต่ละครั้งนี่การไปดูคอนเสิร์ตกับในคอนเสิร์ตในเวอร์ชัน DVD มันไม่เหมือนกันไงนะครับมันไม่ได้เหมือนแบบว่ายุคที่แบบดูอยู่บ้านเปิดเพลงเฉยๆกับการที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตแล้วมีแรงปะทะจากผู้คนเราได้มีกิจกรรมร่วมกันทำกับคนอื่นแบบในคอนเสิร์ตแบบแสงสีเสียงอะไรต่างๆปัจจุบันเขานิยมอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คล้ายๆคือการที่นำภาพยนตร์ที่เราอุตสาห์ได้ถ่ายทำจอ IMAX ฟิล์มใหญ่ฟิล์มเล็กอะไรก็ไม่รู้ นั่นเองนะครับแล้วมาท
ทำสู่ในจอเล็กๆจอทีวีอยู่บ้านบางคนก็มีความอนุรักษ์นิยมในตรงนั้นแต่ต้องเข้าใจเขาว่าเจตนารมณ์เขาค่อนข้างที่จะปกป้องหนังโรงเองก็ตามนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าหัวข้อที่2ที่จะพูดถึงก็คือจุดจบหนังโรงจริงๆหรือเปล่านั่นเองครับอันนี้คือข่าวแรกนะทีนี้นะครับทีนี้พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บมีข้อกังวลมากมายพอมาคู่แข่งศึกชิงนางระหว่าง Paramount กับ Netflix แล้วกันที่พูดว่าศึกชิงนางนั่นเองนะครับก็คือตอนที่ Netflix ประกาศออกมาสัปดาห์แรกผมน่าจะเป็นสัปดาห์แรกมั้งสัปดาห์ที่2คู่แข่งที่พยายามที่ตัดหน้าแล้วก็มาพร้อมเงินสดแคชเงินสด ก็คือ Paramount Plus หรือว่า Skydance นั่นเองนะครับที่ต้องบอกว่าวางเงินตูมใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันมูลค่านะอันนี้คือมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับนี่ Women Bundle Offer ก็คือข้อเสนอใครดีกว่าถ้าเป็น Netflix ตอนแรกเห็นไหม82 ล้านเหรียญนะครับสิ่งที่เขาคือมีการแชร์หุ้นกันก็คือเป็นการแชร์หุ้นกันได้หุ้นไปด้วย27 เหรียญแชร์แคชและแอนด์สต็อกก็คือได้ทั้งหุ้นนะครับแล้วก็เรื่องของเงินสดเงินสดก็จะเป็น82 ล้านเหรียญเขาก็จะได้อะไรไป Warner Brother Motion Picture Group ก็คือเรื่องของสื่อบันเทิงล้วนๆ Warner Brother Game ได้เกมไปด้วยนะครับไปพวก Mortal Kombat ก็ได้พวกInjustice ไงเกม Injustice ผมชอบมากเลยนะครับหรือว่าพวก Batman Arkham อันนั้นก็ได้ไปด้วยนะหรือว่า Modern Warfare Television ไป12 ล้านเหรียญได้ประมาณนี้คือเขาเอาแต่เนื้อเน้นๆถือว่าฉลาดด้วยนะคือเขาเอา IP เด็ดๆที่จะมาเสริมทัพให้กับ Netflix อันนี้คือ Netflix ค่ายแดงพอพามา Paramount เสร็จปุ๊บข้อเสนอใหญ่โตเวอร์วังอลังการอีก ก็คือแบบว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์เลยครับ Paramount มาด้วยทุนที่เยอะกว่าแน่นอนนะครับ108.4 ล้านเหรียญนะครับก็คือไม่ต้องพูดเรื่องเงินไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือได้หุ้นไม่ใช่ได้หุ้นเลยได้เงินสดไปเลยนะครับก็คือ all cash สดได้เงินสดไปเลยนะครับ100.84 ล้านเหรียญใหญ่มากบิ๊กดีลใหญ่มากใหญ่กว่าNetflix ด้วยนะครับแต่สิ่งที่ได้ไปก็คือได้เหมือนกับ Netflix ไปได้ทั้ง CNN ไปด้วยสื่อข่าวไปด้วยได้ทั้ง CNN พวกเคเบิลทีวีได้ไปด้วยนั่นเองครับหรือว่า Discovery Beach แล้วก็บวกมอก็คือเอาทั้งบริษัทเมารวมไปเลยควบรวมไปเลยนะครับแต่แน่นอนว่าความแตกต่างคือ Paramount เป็นค่ายหนังเหมือนกันเป็นค่ายหนังเป็นก็คือเหมือนกับ Warner แทบจะทุกอย่างเลยนะครับแต่ทีนี้เขาอยากเสริมทัพไงเขาอยากมี IP เด่นๆของเขานั่นเองนะครับนี่แหละสิ่งที่เราเห็นว่าโอ้ยเงินอันนึงเงินสดอันนึงได้หุ้นด้วยนะครับแต่สิ่งที่เขามีบทวิเคราะห์กันเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงบทวิเคราะห์กันนะครับอันนี้ก็ขอบคุณจดอเหมือนกันjust do it เหมือนกันนะอันนี้คือเนี่ยParamount เปิดสงครามแล้วนะครับเพิ่มเงินซื้อด้วยเงินสดทั้งหมดทั้งสตูดิโอและสถานีโทรทัศน์คือจะเอาทั้งหมดเลยนะครับNetflix เขาเอาแต่ IP เด่นๆนะครับมาอันนี้คือล้อเลียนหน่อยนะครับเขาให้เธอเท่าไหร่ฉันจะมากให้กว่านั้นนะครับอันนี้ก็ล้อเลียนเพลงซะหน่อยนะอันนี้อ่านเร็วๆเลยนะครับ Paramount นะครับประกาศสงครามการเงินกับ Netflix ในรูปแบบนะครับโดยการเพิ่มเงินซื้อ Warner Brother นะครับมูลค่าสูงถึง30 เหรียญต่อหุ้นได้หุ้นไปด้วยเป็น30 เหรียญนะถ้าเป็น Netflix ที่เข้าซื้อWarner Brother ก็จะได้27มั้งนะครับต่อหุ้นแล้วจะเป็นการซื้อทั้งบริษัทเอาหมดเลยผมเมาเลย ตั้งแต่สตูดิโอทำหนังสตรีมมิ่งไปจนถึงสถานีโทรทัศน์ช่องเคเบิลเห็นไหมอันนี้ผมย้อนกลับมานิดนึงนะครับว่าเฮ้ยทำไม Warner Brother อันนี้ให้ผลก่อนเพิ่งนึกได้ คือ Warner Brother นี่เฮ้ยเราเห็นทำหนังแล้วไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนหรือว่าหนังแอนิเมชันอะไรต่างๆนะครับนำสู่โรงภาพยนตร์แล้วเฮ้ยมันก็ทำได้ดีนี่อย่างเช่นซูเปอร์แมนนี่600 กว่าล้านถามว่าทำอย่างนั้นแล้วทำไมเขาถึงขายสตูดิโอมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Warner Brother อาจจะเป็นหนี้สินที่มันรุงรังก็ได้เราไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าฉากเฮ้ยเราขายหนังได้ดีหนังประสบความสำเร็จได้ด้วยแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าหนี้สินเขาอาจจะมาจากพวกเคเบิลทีวีก็ได้หรือว่าบางอย่างเขาอาจจะอยากขายทิ้งแต่ทีนี้เฮ้ยขายรวบยอดไปเลยดีกว่าไป
เป็นแพ็กเกจรวมย่อยไปเลยแล้วก็ควบรวมบริษัทไปด้วยนะครับก็เลยทำให้เนี่ยวอเตอร์มาเธอร์ก็ค่อนข้างที่จะคิดหนักอยู่เหมือนกันว่าจะขายดีทิ้งไหมหรือว่าจะให้เขามารับหนี้สินเราได้หรือเปล่าอันนี้คือเหตุผลในการขายเราไม่รู้หรอกว่าหน้าฉากเขาอาจจะทำเงินได้ดีจากการทำหนังนะครับแต่เราไม่รู้ว่านี้สินเขาเยอะอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ย้อนกลับไปมาสักหน่อยนะครับมาเพิ่งนึกถึงนะครับมาต่อกันเลยนะครับอันนี้ก็ช่องสแลชหน่อยนะครับก็คือซื้อไปทั้งหมดนะครับพาราเมลนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องเคเบิลทีวีดั้งเดิมช่องข่าวช่องกีฬาสารคดีทุกอย่างเลยนะครับของมันเลยนะมูลค่าถึง 108.4 ล้านเหรียญนะครับซึ่งเป็นการซื้อด้วยเงินสดทั้งหมดนะครับไม่ผสมหุ้นอันนี้คือทุนที่เขามีนะครับ108 ล้านเหรียญนะทีนี้บรรทัดต่อมานะครับในขณะนี้ Netflix มีประเด็นอีกครั้งหนึ่งอยู่มีการซื้อหุ้นอยู่ที่28 เหรียญต่อหุ้นนะครับซึ่งเป็นการซื้อเพลงสตูดิโอและสตรีมมิ่งรวมมูลค่า82 ล้านเหรียญซึ่งเป็นการซื้อรวมแบบผสมหุ้นทั้งแคชทั้งมีการเสนอหุ้นเข้าไปนะครับซึ่งมูลค่าสามารถผันผวนและ Warner Brothers เสียเปรียบทางธุรกิจมากขึ้นอย่างชัดเจนยังไม่รวมถึงบริษัทเครือย่อยของ Warner Brothers Discovery ที่ปล่อยทิ้งร้างนานเห็นไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่พอกพูนมานานว่าเขาจะระบายของออกยังไงในเมื่อมันไม่สามารถสร้างมูลค่าได้อย่างเช่นพวกเคเบิลทีวีนะครับหรือว่าพวกบริษัทข่าวอะไรต่างๆนะครับโดย Paramount Skydance นะครับยื่นข้อเสนอโดยตรงต่อผู้ถือหุ้นนะครับ WBD ก็คือบายพาสเลยยื่นโดยตรงเลยนะครับเป็นการhostile นะครับ take over เป็นการครอบงำธุรกิจอย่างไม่เป็นมิตรนะซึ่งเป็นการทำไม่เป็นมิตรนะครับอย่างชัดเจนซึ่งสุดท้ายต้องเข้ารับการตรวจสอบธุรกิจผูกขาดโดยรัฐบาลสหรัฐเห็นไหมมันจะมีกฎหมายเกี่ยวกับธุรกิจผูกขาดหรือว่าการกินรวบเดียวกินรวบโต๊ะมันจะแน่นอนว่าบางทีมันอาจจะโดนพิจารณาในตรงข้อนั้นด้วยนะครับซึ่งสุดท้ายก็ต้องเข้ารับการตรวจนะครับแต่คาดว่าอาจจะผ่านการตรวจสอบได้ง่ายเพราะกรณีนี้เรียกว่าเป็นสตูดิโอภาพยนตร์ซื้อสตูดิโอก็คือค่ายหนังซื้อค่ายหนังนั่นเองครับมากกว่าก็เป็นแพลตฟอร์มซื้อสตูดิโอภาพยนตร์ซึ่งแพลตฟอร์มซื้อภาพยนตร์ก็คือ Netflix นั่นเองโดยถูกเพ่งเล็งอยู่นะซึ่งก็จะเกิดขึ้นกลายเป็นสตูดิโอภาพยนตร์เจ้าหนึ่งขยายตัวมากขึ้นแต่ยังสามารถแข่งขันกับสตรีมมิ่งเจ้าอื่นได้โดยไม่กลายเป็นสตรีมมิ่งตลาดเพียงเจ้าเดียวอันนี้สิ่งที่เขาพูดถึงก็คือจะมีกฎหมายเรื่องการธุรกิจผูกขาดถ้า Netflix ซื้อแม่งจะเป็นสตรีมมิ่งเจ้าเดียวเป็นเจ้าใหญ่ไปเลยแต่ถ้าเป็นสตูดิโอหนังเทคโอเวอร์ด้วยกันเนี่ยอาจจะแค่เอา IP มาเอาทุกอย่างมาเฉยๆก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเขานะเพราะในส่วนหนึ่งนะครับ Paramount ได้ควบรวมกับ HBO ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับ Netflix ก็คือมันจะมีคู่แข่งกันในก็คือถ้า Paramount ซื้อควบรวมกับ Warner Brothers นะครับWarner Brothers และมี HBO Max ก็ต้องกลับไปเผชิญหน้าคือเป็นคู่แข่งกับ Netflix Disney Plus Prime Video Apple TV นะครับซึ่งในการแข่งขันสตรีมมิ่งต่อไปแน่นอนว่าการเดินเกมในครั้งนี้ Paramount ถือว่าทำได้สวยกว่าเอาแน่นอนว่าคือเรื่องของแพลตฟอร์มคือมันเป็นค่ายหนังแค่เพิ่ม IP ดังๆมาแต่แน่นอนว่ามูลค่ามันเยอะนั่นเองนะเพราะงั้นยังมีใครเปิดเผยนโยบายสอดแววการลดระยะฉายหนังในโรงภาพยนตร์อันนี้คือสิ่งที่ห่วงเลยลองไปวิเคราะห์กันนะครับท่ามกลางธุรกิจที่ส่งผลต่อการผลิตหนังเข้าสู่โรงภาพยนตร์เป็นหลักเลยอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดถึงนะครับว่า Paramount อาจจะได้เปรียบก็คือเขาเป็นแพลตฟอร์มเขาเป็นสตูดิโอเหมือนกันการที่จะแบบว่าผูกขาดควบรวมสตรีมมิ่งเจ้าเดียวเจ้าใหญ่เนี่ย Netflix อาจจะโดนกฎหมายข้อนี้ก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่การตีความนะครับมาอีกสำนักข่าวหนึ่งนะครับเหมียวแคทดัมอันนี้เพจ Facebook นะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับอันนี้คืออธิบายไว้ง่ายๆเลยก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับคือจะมีการดีลนะ3เจ้านะครับก็คือNetflix Paramount แล้วก็ Comcast นะซึ่งไอ้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือแย่งชิงกันก็คือ Netflix กับ Paramount ที่แย่งชิง Warner Brothers นั่นเองนะครับแต่อย่างที่คนทราบกันนะครับว่า Netflix มีข่าวว่า Netflix นี่ประมูลแล้วก็เข้าซื้อ Warner Brothers นะถ้า Netflix ก็มั่นใจว่าปิดดีลสำเร็จแล้วก็คือได้ประกาศออกมาเนี่ยกูชัดเจนเลยว่ากูจะซื้อนั่นเองนะครับเข้าถึงขั้นส่งอีเมลแจ้งลูกค้าว่าจะมีคอนเทนต์ Warner Brothers เข้ามาในสตรีมมิ่ง Netflix รอชมกันได้เลยคือเขามั่นใจเบอร์นั้นนะครับแต่ไม่กี่วันถัดมานะครับถึงขั้นต่อไปที่พิจารณากันแล้วว่าสามารถเข้าซื้อกิจการได้ไหมจะเกิดการผูกขาดกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าซื้อเข้าไปแล้ว
ที่เขาจะมองว่าเป็นการผูกขาดก็คือมันจะไม่มีคู่แข่งสตรีมมิ่งเจ้าอื่นยังไงครับพูดถึงสตรีมมิ่งนะแต่ที่เข้าซื้อสตูดิโอภาพยนตร์นั่นเองครับเป็นเรื่องปกติในการขายกิจการใหญ่อย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์นะครับว่าออกมาให้ความเห็นนี่คือเรื่องใหญ่ระดับชาตินี่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐก็คือเขาพยายามจะโยงเรื่องของธุรกิจผูกขาดนั่นเองนะครับแต่แล้วถัดมาก็มีข่าวว่าพาราเมลก็มีการบิดเพิ่มก็นั่นแหละก็มูลค่าเพิ่มโดยการบิดครั้งนี้เข้าไปซื้อหุ้นโดยผู้ถือหุ้นโดยตรงและยังเป็นข้อเสนอที่มากกว่า Netflix รวมมูลค่าประมาณสักเนี่ยไม่ใช่100สิ100,000 ล้าน100,000 ล้าน1,8,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหรือว่า 3.4 ล้านบาทรวมไปถึงข้อต้องจ่ายเงินเร็วกว่า Netflix ด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะอันนี้คือสำหรับคุณเหมียวแคทดำนั่นเองนะครับเราก็ได้เห็นนะครับว่าเป็นบิ๊กดีลบิ๊กใหญ่และหลายๆคนก็มองนะครับว่าหลายๆคนกังวลไอสิ่งที่เขากังวลตั้งแต่ตอนแรกที่มาก็คือเรื่องของ Netflix เข้ามาซื้อ Warner คือมันเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งมันหลายๆคนก็เลยแบบเฮ้ยมึงจะควบรวมขนาดนี้แล้วแต่ทีนี้ Netflix เขาก็พยายามประกาศนะครับพยายามประกาศว่าเฮ้ยการเข้ามาซื้อ Warner Brother Warner Brother ยังอยู่เหมือนเดิม HBO ยังอยู่เหมือนเดิมลิขสิทธิ์ก็บางทีอาจจะมีการ cross over กันก็ได้อาจจะมาเข้า Netflix ก็ได้อย่างเช่น Harry Potter ทีวีซีรีส์ใหม่อาจจะไปเป็นเข้า Netflix Streaming ก็ได้ประมาณนั้นอันนี้คือสิ่งที่เขาเดาๆนะครับแต่หลักๆเลยว่าเขาแค่ควบรวมกันทางธุรกิจนะสุดท้ายแล้วนะครับผมว่านะพูดไปยังไงเวลาที่มันจะลงฉายถ้ามันจะ exclusive สำหรับสตรีมมิ่ง Netflix ก็ไม่มีอะไรทำอะไรเขาได้นะเพราะว่าเขาก็ได้ซื้อรวบยอดไปแล้วกูก็อยากสร้างมูลค่ากูอุตส่าห์ลงทุนเงินไปหลายอะไร 80,000 กว่าล้านนี่กูจะสร้างมูลค่าให้ตัวเองได้ยังไงกูก็ต้องเอาตัวเองไว้ก่อนเพราะเขาเป็นบริษัทค้ากำไรเขาไม่ได้เป็นบริษัทแบบมูลนิธิซะหน่อย นั่นเองครับแต่สิ่งที่เป็นข้อกังวลสำหรับ Netflix กับWarner Brother หลายๆคนแค่เห็นข่าวมาอาจจะแบบเกิดข้อกังวลด้วยนะครับเกี่ยวกับข้อกังวลนี้นะมาข้อกังวลที่เราเห็นนะประมาณนี้นะอันนี้ขออนุญาตกินน้ำหน่อยนะครับข้อกังวลที่หลายๆคนก็แอบสงสัยและแอบคาดเดากันก่อนครับว่าการที่ Netflix อันนี้กรณีแรกNetflix เข้ามาซื้อของ Warner Brother นะครับหลายๆคนก็แทบจะคาดเดาครับอย่างแรกแฟนชาย Warner แฟนชาย Warner ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Harry Potter DC Comic นะครับหรือว่าจะเป็น Game of Thrones ที่ฉายผ่านHBO อันนี้เขาได้ลิขสิทธิ์ไปนะถ้าเขาได้ควบรวมกันสำเร็จนะครับแฟนชาย Warner ดังที่กลายเป็น Exclusive สำหรับ Netflix คำว่า Exclusive มันคืออะไรก็คือเฮ้ยอย่างเช่นภาคแยกซุปเปอร์เกิร์ลอย่างงี้อันนี้พูดถึงเฉยๆนะครับภาคแยกซุปเปอร์เกิร์ลอาจจะมาฉายผ่านสตรีมมิ่ง Netflix ว่ะเป็นทีวีซีรีส์อันนี้คาดเดาไว้เฉยมาฉายเป็น Exclusive คืออาจจะแบบว่าเป็นพาร์ท1 3 ตอนพาร์ท2 3 ตอนพาร์ทสุดท้าย4 ตอนอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วมาฉายผ่านสตรีมมิ่งแล้วมันจะยังไงวะสิ่งที่จะเป็นยังไงก็คือแล้วทำไมไม่ทำหนังฉายโรงล่ะนั่นเองนะครับซึ่งไอแฟรนไชส์ Exclusive ที่เป็น Netflix เนี่ยคือทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วในเมื่อเขาควบรวมกิจการไปแล้วเขาจะทำยังไงก็มันอยู่ที่ IP เขาเราก็ต้องสมัคร Netflix ไปดูนะอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ของเขานั่นเองครับแต่การที่เป็น Exclusive ก็มันเป็นอีกหนึ่งที่ช่องทางในการทำรายได้ของเขาแต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าการป้อนหนังเข้าสู่โรงในสำหรับ Warner Brother ตอนที่ Netflix ควบรวมกันแล้วเขาก็ยังจะป้อนหนังเข้าสู่โรงเหมือนเดิมแต่ไม่รู้ว่าเชื่อใจได้หรือเปล่าไอ้คำว่าเชื่อใจนี่คือเฮ้ยป้อนหนังเข้าสู่โรงก็จริงนะแต่ทีนี้ข้อสังเกตที่อย่างที่2ก็คือการที่ภาพยนตร์เข้าสู่หนังโรงเข้าสู่หนังโรงเสร็จปุ๊บและทีนี้ออกจากโรงมาเป็นสตรีมมิ่งมันอาจจะเร็วขึ้นก็ได้นี่คือสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามเลยนะว่านะครับการที่ภาพยนตร์ในหนังโรงเข้าสู่สตรีมมิ่งเร็วขึ้นนี่ไอ้ตรงนี้นี่แหละหลายๆคนก็ถามว่าคือหนังสมาคมโรงหนังอันนี้ตามข่าวนะครับก็คือเขาออกเหตุแบบคัดค้านเลยว่าเฮ้ยถ้าการควบรวมนี้เกิดขึ้นหนังที่จะเข้าสตรีมมิ่งมันจะเร็วขึ้นปกติมันจะมีกำหนดอย่างน้อยในสมาคมอันนี้เท่าที่ผมอ่านข่าวมา45 วันคืออย่างน้อยให้อยู่ในโรงหนังไม่ว่าจะมีรอบฉายกี่รอบก็ตามหนังเข้าโรงเสร็จปุ๊บถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยเข้าโรง45 วันแล้วค่อยฉายไปสตรีมมิ่งก็ยังจะโอเค
อันนี้คือสมาคมโรงหนังนะคือเขาก็ยังมีเส้นตายเดดไลน์ว่าให้เขาได้อยู่ในโรงหนังประมาณสักเดือนครึ่ง1 เดือน 15 วันอะไรก็ตามนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้หรือว่าเพื่อที่จะให้แบบมีคนเข้าไปดูในโรงหนังเพราะโรงหนังรายได้ก็มาจากการขายตั๋วหรือว่าขายป๊อปคอร์นแหละแต่หลักๆเลยว่าถ้าไม่มีภาพยนตร์ที่เข้ามาเสิร์ฟภาพยนตร์แบบออกไปแค่2 อาทิตย์น่ะก็คือสิ่งที่เขาเป็นห่วงในสมาคมโรงหนังก็คือถ้าสตรีมมิ่งอย่างเช่น Netflix เข้ามาซื้อแล้วลิขสิทธิ์อย่างซูเปอร์แมนอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มันทำหนังเข้าฉายโรงแล้วทีนี้ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าคุณอยากจะขีดเดดไลน์เส้นตายแค่2 อาทิตย์น่ะไอตรงนี้แหละถ้าคุณขีดเดดไลน์แค่2 อาทิตย์แล้วมาเข้าในสู่สตรีมมิ่งอย่างเช่น Netflix หรือว่า HBO เนี่ยหลายๆคนหรือว่าคนที่เป็นคนดูต่างๆแม่งก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วนะว่าเฮ้ยกูจะไปดูหนังโรงได้ไหม2 อาทิตย์มันก็เข้าสตรีมมิ่งแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าสตรีมมิ่งมันเน้นความสะดวกต้องยอมรับนะครับว่าในตลาดของคนดูสตรีมมิ่งกับคนดูหนังโรงอย่างน้อยมันก็คนละอย่างกันอยู่แล้วแต่มันเป็นไม้เหมือไม้เมาถ้าหนังมันจะออกจากโรงแล้วเข้ามาอยู่ในสตรีมมิ่งเร็วขึ้นนี่แหละนะครับเป็นสิ่งที่หลายคนหรือว่าสมาคมหรือว่าคนที่เป็นหนังโรงหรือว่าผู้กำกับเองก็ตามต้องการที่จะให้หนังโรงก็คือหนังโรงแต่อาจจะมีเวลาที่มันยืดเข้าไปหน่อยแค่45 วันก็ถือว่าน้อยเลยนะหนังบางเรื่องสมัยก่อนก็เข้าโรงประมาณสักถ้าย้อนกลับไปในยุคผมก็ 4-5 เดือนเต็มที่เร็วสุด3 เดือนครึ่งผมจำได้เลยก็คือสมัยหนัง VCD อันนี้เปรียบเทียบกับ VCD หน่อยก็คือเข้าโรงประมาณสัก3 เดือนผมจำไม่เลย Star Wars Revenge of the Sith Star Wars เอพิโซด 3นั่นเองนะครับโอ้โห3-4 เดือนกว่าจะได้ดู VCD นั่นคือระยะเวลาไทมิ่งของเขาแต่ทีนี้พอมายุคปัจจุบันที่มันเป็นสตรีมมิ่งหนังเรื่องไหนที่แบบว่าเฮ้ยมันทำรายได้แค่2 สัปดาห์เองแล้วทีนี้ถ้า Netflix ควบรวมกับ Warner แล้ว2 สัปดาห์ออกมาเข้าโรงมันมีผลในการตัดสินใจของคนมีผลแน่นอนว่า2 สัปดาห์เองเดี๋ยวก็ได้ดูหนังในสตรีมมิ่งเองก็ตามนะครับนี่แหละเลยทำให้แบบว่าคนที่เขาทำธุรกิจโรงหนังอาจจะมีผลแบบว่าทำให้โรงหนังปิดตัวเร็วขึ้นก็ได้คนที่ดูหนังในโรงไม่มีปัญหาแล้วแต่คนที่พยายามชั่งใจคนที่อยู่ตรงกลางเฮ้ยฉันสมัครเดือนนึงนะแล้ว2 สัปดาห์ฉันได้ดูหนังในโรงอีกแล้วมันก็สะดวกดีเลยนะครับซึ่งถามว่าความสะดวกของคนมันเริ่มต้นแต่ว่าเริ่มต้นเลยตอนที่ยุคผมเล่าอย่างนี้ดีกว่ายุคของโรคระบาดไข้หวัดจีนไม่อยากเรียกโควิดเลยไหมพูดถึงแล้วไหมหงุดหงิดเขาอยู่ในโรงพยาบาลนั่นเองครับคือยุคที่แบบว่าคนออกไปจากนอกบ้านไม่ได้เรายังเห็นPlayStation Play 5อันนี้คือเครื่องเล่นเกม Play 5หรือว่าเครื่อง Nintendo Switch ของเขาที่มันแทบจะอยู่ในขั้นขาดตลาดในช่วงหนึ่งเลยทั้งชิปทั้งยอดสั่งออเดอร์โอ้โหคนอยู่กับบ้านคนไม่สามารถออกจากบ้านไปได้เพราะไข้หวัดจีนนี่แหละมันก็เลยทำให้สตรีมมิ่งมันเข้าไม่มีบทบาทแล้ว 100% แล้วมันวัดผลว่าการสมัครสตรีมมิ่งถล่มทลายคนออกไปจากบ้านไม่ได้นั่นเองครับนี่ก็เลยทำให้การ work from home อะไรต่างๆมันมีผลต่อสตรีมมิ่งจนมาถึงปัจจุบันที่ทั้ง Disney Plus ทั้ง HBO เขาก็มีอยู่แล้วแต่เขาก็พัฒนาเพื่อสตรีมมิ่งเข้ามา Disney Plus ก็ยังมีสตรีมมิ่งเป็นของตัวเองเลยและนับภาษาอะไรเรื่องของการเข้ามาแบ่งตลาดในสตรีมมิ่งแล้วถ้าหนังเข้าโรงมันมาเข้าสตรีมมิ่งเร็วมันมีผลต่อการตัดสินใจเพราะปัจจุบันคนเน้นความสะดวกผมก็เป็นคนนึงที่เน้นความสะดวกเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าจะไปดูหนังในโรงเหมือนเดิมไหมก็ยังไปดูหนังโรงแล้วแต่ความอนุรักษ์นิยมของคนผมว่าการที่ภาพยนตร์ฉายในโรงมันก็มีอรรถรสที่มันแตกต่างจากการดูทีวีแต่ปัจจุบันเนี่ยคนเขาเน้นความสะดวกมากขึ้นต้องยอมรับในนี้ว่าความที่ดูสื่อบันเทิงแล้วมันสะดวกแบบกดเข้าคลิกดูคลิกในทีวีคลิกในมือถือคลิกในทีวีหรือว่าในคอมพิวเตอร์มันก็ยังสะดวกมากกว่าการที่แบบต้องไปจองตั๋วในโรงมีเวลาว่างตรงกันกับรอบตัวหนังไหมกว่าจะไปดูกว่าจะไปเข้ามหรสพไปร่วมมหรสพกับคนอื่นแล้วไปเจอคนเล่นมือถือไปเจอลูกเด็กเล็กแดงวิ่งกันในโรงหนังกำลังเครียดเลยแบบนั้นดีกว่าไหมเขาเน้นความสะดวกนะครับแต่ต้องยอมรับว่าผู้กำกับในขอบเขตผู้กำกับเขาก็อยากทำหนังเข้าสู่โรงภาพยนตร์เพราะเนื่องด้วยต่อมาครับการวัดการประกอบการผลประกอบการโรงหนังกับสตรีมมิ่งมันต่างกันอยู่แล้วผมย้อนกลับไปโรงหนังเข้าสตรีมมิ่งเร็วขึ้นนี่แหละมันจะทำให้โรงหนังตายเร็วขึ้นจริงถามว่าจริงไหมคือการที่โรงหนังตายสนิทหรือว่า
ธุรกิจโรงหนังมันจะเจ๊งไปหมดเลยก็ต่อเมื่อหนังเข้าโรงหนังที่จะฉายนี่เข้าพร้อมกับสตรีมมิ่งแล้วคนเนี่ยตัดสินใจไม่ไปดูหนังโรงแล้วมาดูสตรีมมิ่งอย่างเดียวนั่นแหละนะครับหรือว่าหนังโรงไม่มีสิ่งที่จะดึงดูดการดูหนังโรงภาพยนตร์ไม่ใช่วัฒนธรรมอีกแล้วการไปโรงหนังมันไม่ใช่สิ่งที่คนเขาต้องการแล้วกูเน้นความสะดวกกูอยากดูหนังในมือถือ Day 1ซึ่งนี่แหละมันจะทำให้โรงหนังตายจริงไหมจริงเพราะการที่ไม่มีโรงหนังกูก็ดูหนังได้อันนี้แหละนี่คือหายนะของโรงหนังเองก็ตามครับแล้วก็ข้อตัดมาก็คือผลประกอบการหนังโรงกับสตรีมมิ่งมันแตกต่างกันชัดเจนแตกต่างกันในที่นี้คือหนังโรงมันวัดกันที่ยอดขายตั๋วหรือว่าวัดกันที่ยอดป๊อปคอร์นช่างมันอันนั้นเป็นแอคเซสซอรี่ อันนั้นมันคือแอคเซสซอรี่เฉยๆนะครับแต่ที่นี้นั่นแหละว่าถ้าวัดกันที่ยอดขายตั๋วอย่างเช่นหนังเรื่องนี้ทุนสร้าง150 ล้านเหรียญรายได้300 ล้านเหรียญนี่คือสิ่งที่มันวัดกันได้ก็คือเรื่องของการขายตั๋วหนังในโรงซึ่งมันวัดกันชัดเจนคนที่เขาอยากพุ่มกับหลายคนหรือว่าไอ้พวกสมาคมเขาอยากทำหนังเข้าสู่โรงภาพยนตร์เพราะมันวัดผลกันชัดเจนแต่สตรีมมิ่งมันวัดผลกันไม่ได้มันวัดผลกันที่ยอดซับสไครต์ยอดสมัครซึ่งยอดสมัครก็มันก็วัดผลได้ตอนที่มีทีวีซีรีส์ดังอย่างเช่น Stranger Things มายอดสมัครมันก็เพิ่มขึ้นไว้แต่มันวัดผลเรื่องความสำเร็จได้ยากมียอดวันนี้มียอดคนดูมากที่สุดในการดูผ่านสตรีมมิ่งแต่เราไม่รู้ว่ามันประสบความสำเร็จสร้างมูลค่ายังไงเขาก็ไม่โชว์ยอดซับสไครต์เว้ยนั่นแหละนะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นได้เลยนะครับว่าคนเขาอยากผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตเขาอยากฉายหนังโรงเพราะมันได้ผลชัดเจนมันวัดผลก็ได้ชัดเจนว่าหนังมันประสบความสำเร็จหรือเปล่ายอดขายตั๋วขายแทบจะแบบว่าส่งเข้าตลาดจีนอย่างเงี้ยเพราะมูลค่าการบริโภคมันเยอะไงนั่นเองครับแต่ถ้าขายผ่านสตรีมมิ่งเฉยๆกูก็ไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดีมีแค่ยอดซับสไครต์เพิ่มขึ้นเฉยๆบางคนไม่สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มตัวนี้ได้นะครับหรือว่ายอดซับสไครต์แต่ละเดือนมันไม่เท่ากันมันแทบจะไม่มีใครเอามาโชว์เลยมันก็เลยเป็นการวัดผลที่มันไม่ชัดเจนนั่นเองครับวัดผลประกอบการถึงแม้จะมีแบบอะไรพวกรีวิวอะไรก็ตามมันไม่ได้ช่วย100%มันวัดกันที่ยอดซับสไครต์ยอดซับสไครต์ก็ไม่ได้เป็นว่าทำให้มันแค่บ่งบอกว่าเดือนนี้มันมีอะไรน่าดูเพิ่มมากขึ้นแต่ไม่ได้วัดผลว่าหนังนั้นประสบความสำเร็จ100%หรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปวิเคราะห์ไปเจาะลึกเลยนะครับก็คือเรื่องของอัลกอริทึมของ Netflix อันนี้ผมพูดคร่าวๆก่อนก็คือหนังวันนี้คนดูมากที่สุดหนังวันนี้มีคนดูมากที่สุดเรื่องนี้ในสตรีมมิ่ง Netflix นะเราไม่รู้หรอกมันดีไม่ดีแต่เราคลิกเข้าไปดูก็กลายเป็นยอดที่มันเพิ่มวิวแต่กลายเป็นว่าอัลกอริทึมในการนำเสนอภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ยถ้าผู้กำกับแบบเราเป็นสายหนังอาร์ตว่ะเราเป็นสายหนังแบบเน้นความดราม่าเน้นการค่อยๆเล่าแล้วไปเจออัลกอริทึม Netflix ที่บอกว่า10 นาทีแรกมีคนดูจบกี่คนหรือว่า30 นาทีแล้วมีคนปิดกี่คนมันไปเจออัลกอริทึมอย่างนั้นแล้วสายหนังอาร์ตเขาจะอยู่ยังไงถ้ามันไม่เป็นกระแสปากต่อปากถ้ามันไม่เป็นกระแสแบบเฮ้ยหนังเรื่องนี้ดีมันพูดปากต่อปากแล้วภาพยนตร์มันจะกลายเป็นอัลกอริทึมที่จะมากำหนดในแนวหรือว่าทิศทางของภาพยนตร์อย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเฮ้ย10 นาทีแรกมีแต่คนปิดว่าหนังเรื่องนี้มันก็เลยแบบว่าถ้าสมมุติมันมีการแทรกแซงจริงๆ Netflix ให้ทุนว่าผู้กำกับคนนี้อยากทำให้หนังมันตื่นเต้น10 นาทีแรกคุณก็ต้องใส่ฉากแอคชั่นเข้าไปคุณก็ต้องใช้ระเบิดภูเขาบนกระท่อมเข้าไปเน้นความดึงดูดใน10 นาทีแรก10 นาทีแรกเสร็จปุ๊บนอกนั้นคุณจะทำยังไงก็ได้เฮ้ยบางทีอาจจะมีการแทรกแซงกันตรงนั้นอันนี้ผมพูดเวอร์ไปเฉยนะครับมันอาจจะเป็นการเก็บสถิติแบบนั้นก็ได้อัลกอริทึมของ Netflix หรือว่าอัลกอริทึมของฝั่งสตรีมมิ่งอาจจะมีแนวคิดอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่หลายๆคนก็ห่วงก็คือราคาเพิ่มขึ้นผมว่ามันเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่มันไม่ใช่ว่าก้าวกระโดดแบบคูณ2ไปเลยแบบอย่างเช่นคุณสมัครแบบเต็มที่เลย549 บาทต่อเดือนเสร็จปุ๊บพอเวลาควบรวมเสร็จปุ๊บหลังจากควบรวมเสร็จคอนเทนต์เราเยอะมากเลยมีการเสิร์ฟหนังมีการเสิร์ฟอะไรเข้าไปเต็มที่แต่ราคาเป็น1,200 1,300ชิบหายแล้วมึงเอ้ย แบบนั้นก็ wow. มีอะไรดูอาจจะมีอะไรดูเยอะขึ้นแต่บางเดือนไม่มีอะไรดูอย่างนี้ก็
ไม่รู้จะสมัครทิ้งไว้ยังไงเพราะราคามันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับราคาเพิ่มขึ้นผมว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่อาจจะไม่ก้าวกระโดดอาจจะเป็นแบบอย่างเช่น500 บาทเนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น750 บาทก็ได้นะครับดูนู่นดูนี่ได้เพิ่มขึ้นก็ได้นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เขาห่วงนะแต่ก่อนหน้านั้นนะครับว่าการที่ Netflix เข้าควบรวมเขาก็ได้ Warner Brother Game เข้าไปด้วยซึ่ง Warner Brother Game เนี่ยก็มีทั้งMortal Kombat นะหรือว่า Batman Arkham นะเขาก็ได้ลิขสิทธิ์ตัวนี้เพราะว่าNetflix เขาก็มีเรื่องของเกมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแพลตฟอร์มในการแจกเกมอย่างเช่นล่าสุดก็ Red Dead Redemption เห็นไหมนั่นเองนะครับหรือว่าพวกเกมออฟโทนเกมออฟโทนที่มันเป็นเกมที่ทั้งลงมือถือแล้วก็ทั้งลงแพลตฟอร์มด้วยนะครับอย่างเกมวางแผนไหมก็มีสิทธิ์ในลิขสิทธิ์ตรงนั้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะต่อมานะครับอันนี้คือภาพลิขสิทธิ์ของ Warner Brother อันนี้ไม่รู้ว่า 100% หรือเปล่าหรือว่าลิขสิทธิ์มันหลุดไปหรือเปล่าแต่หลักเลยถ้าเข้าควบรวมก็ได้อันนี้เห็นไหม Batman Blade Runner The Matrix The Lord of the Ring The Lord of the Ring เป็น New Line Cinema สมัยก่อนแต่ก็มาควบรวมกับ Warner Brother ด้วยนะครับ Dune เห็นไหมนะครับตกโจ๊กเกอร์พวกแม็กอะไรพวกนั้นก็จะเข้ามาสู่ในควบรวมเกี่ยวกับ Netflix ก็ได้นะครับบางทีเราอาจจะเห็น Exclusive บางอย่างนะครับมาลงให้กับStreaming Netflix เจ้าเดียวก็ได้ประมาณนั้นนะนี่เราพูดถึงกันแบบคร่าวๆกันเลยนะครับว่าลิขสิทธิ์พวกนี้อันนี้ไม่รู้ว่า 100% หรือเปล่านะครับอาจจะมีการหลุดลิขสิทธิ์ไปแล้วก็จะมาควบรวมเป็น Streaming Netflix ด้วยนะครับและสิ่งที่ผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเลยก็คือการใช้อัลกอริทึมวัดผลนะครับของ Streaming Netflix นะซึ่งต้องบอกในที่นี้นะครับว่าเข้มข้นเหลือเกินสิ่งที่ผมพูดถึงอัลกอริทึมวัดผลก็คืออย่างเช่นวันนี้หนังเรื่องไหนคนดูเยอะที่สุดนะครับเปิดมาเสร็จปุ๊บอัลกอริทึมวัดผลเลยหนังเรื่องนี้คนดูเยอะที่สุดแต่ถามว่าคนดูจบกี่คนมันจะวัดผลอย่างนี้มันไม่ได้วัดกันที่ยอดตั๋วของหนังนั่นเองนะครับหรือว่าหนังเรื่องนี้คนดูเยอะที่สุดแต่มันจะเป็นหนังประเภทไหนล่ะมันจะเป็นหนังประเภทที่ดูไปกินข้าวไปได้ด้วยเราจำได้ไหมไม่ใช่จำได้ไหมหลายๆคนสมัครสตรีมมิ่งดูหนังไปด้วยกินข้าวไปด้วยถ้าเป็นในโรงหนังมันทำอย่างนั้นไม่ได้ยกเว้นกินป๊อปคอร์น นั่นเองนะครับหนังสตรีมมิ่งมันจะออกมาในรูปแบบนั้นแล้วมันจะเข้าตามวัตถุประสงค์ของคนทำหนังหรือเปล่าบางคนอยากให้ดูแบบซีนีมาเต็มที่นิชานี้ผมอุตส่าห์คราฟมาผมอุตส่าห์ใช้มุมกล้องนักแสดงอุตส่าห์แบบเล่นน้อยนุ่งน้อยห่มน้อย มึงจะมานั่งกินข้าวไม่ใช่อย่างนั้นนี่คือสิ่งที่ผู้กำกับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยอยากให้แบบอรรถรสให้มันอย่างเต็มที่เราก็อุตส่าห์ตั้งใจทำหนังอุตส่าห์เขียนบทมาอย่างดีสุดท้ายกลายเป็นหนังที่เฮ้ยเวลากินข้าวแล้วก็ดูไปฟังไปคุยไปเล่นได้นั่นเองนะครับบางทีหนังที่ดูจบอาจจะไม่ใช่หนังที่อาจจะไม่ใช่หนังที่ประสบความสำเร็จมากแต่เป็นหนังที่ดูไปกินข้าวไปได้ด้วยนั่นเองนะครับนี่คือการใช้อัลกอริทึมวัดผลถ้าหนังดูไปที่กินข้าวไปได้ด้วยอัลกอริทึมวัดผลหนังเรื่องนี้คนดูจบเยอะแต่ถามว่าในมุมมองของคนวิจารณ์หนังจริงๆคนวิจารณ์หนังหรือว่าคนที่เขาเป็นแบบผู้กำกับแบบเบื้องลึกเบื้องหลังในการวิเคราะห์หนังเองก็ตามนะครับหนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยมันเป็นแบบเวอร์ชันแบบดูเพลินๆนั่งดูไปกินข้าวไปมันจะมีแต่หนังประเภทนี้ที่คนดูเยอะมันก็เลยทำให้ความเป็นซีนีมาอาจจะดูลดลงอันนี้คือความซีเรียสนะแต่ถ้าการอัลกอริทึมวัดผลเอามาอย่างนั้นจริงๆมันจะกลายเป็นว่าความเป็นซีนีมามันจะถ้าสมมติNetflix เข้ามาแทรกแซงให้ทุนให้กับผู้กำกับหนังคนนึงแล้วแบบเฮ้ยทำหนังให้10 นาทีแรกมันตื่นเต้นสิตื่นเต้นเสร็จปุ๊บนอกนั้นกูจะทำยังไงก็ตามให้คนเขาดูจบให้เขาฟังแล้วมันรู้เรื่องมันจะกลายแบบว่าเฮ้ยหนังที่มันมีความสลับซับซ้อนหนังที่มันต้องโฟกัสสติ๊กอยู่มันนี่คือความเป็นซีนีมาอาจจะดูน้อยลงก็ได้นี่คือการจะบอกว่าลดทอนคุณค่าก็คงไม่ใช่มันก็คือเป็นภาพยนตร์อีกสื่อหนึ่งเองก็ตามแต่แค่มันฉายแพลตฟอร์มแล้วมันใช้อัลกอริทึมวัดผลของภาพยนตร์นั้นๆแต่มันไม่ได้วัดคุณภาพว่าเฮ้ยมันหนังเรื่องนี้ดีไม่ดีแค่วัดผลว่าคนดูเยอะดูไม่เยอะนั่นเองนะครับเราอาจจะเห็นแบบหนังดูไปกินข้าวไปมือนึงได้ถามว่าทำอย่างนั้นได้ไหมก็ได้แต่ถามว่าผู้กำกับเขาอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่Netflix ทำพลาดจะบอกว่าทำพลาดคือ K-pop Demon Hunter ที่ Sony เองแต่ว่า Netflix ทำพลาดเลย Sony แม่งทำพลาด
ไม่คิดว่ามันจะดังอย่างเช่น K-pop Demon Hunter ไม่คิดว่ามันจะดังก็เลยขายให้กับสตรีมมิ่ง Netflix ก็กูก็ลงสตรีมมิ่งไอสัตว์แม่งเพลงดังเกือบ800 ล้านวิวเพลงของ K-pop Demon Hunter น่ะยอดฮิตถล่มทลายทั้งนักร้องมันก็ไปออกทีวีอะไรเองก็ตามนะครับนี่คือสิ่งที่มีศักยภาพในการฉายโรงอันนี้ผมพูดถึงตัวของหนังอาจจะไม่ได้พูดถึงอัลกอริทึมเลยก็คือ Netflix ไปซื้อมามีเงินทุนไปซื้อมาจาก Sony แต่ K-pop Demon Hunter มีศักยภาพในการเป็นหนังโรงผมดูไปแล้วต้องบอกว่าโอ้โหเพลงมันติดหูมากแล้วต้องพูดว่าแต่บทของภาพยนตร์อาจจะดูเบสิกไปก็คือมันให้มันดูง่ายด้วยความเป็นแอนิเมชันแต่ด้วยหลักของหนังก็คือทั้งการที่จะเอาวง K-pop มากับการปราบปีศาจให้มันแบบลงบาลานซ์กัน50-50แล้วมีเพลงฟังที่แบบโอ้โหแม่งติดหูขนาดนั้นน่ะดังระเบิดระเบ้อแต่เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดของ Sony นะครับที่ไปขายไม่มีกูไม่รู้ศักยภาพหนังมันเป็นยังไงแต่กูขายให้แก่ Netflix พอ Netflix เข้าไปโอ้โหมีแต่คนดูกันเป็นยอดสูงสุดประวัติเป็นตลอดกาลเสียดายว่ามันมีศักยภาพเป็นหนังโรงแต่ถ้าเป็นหนังโรงเสร็จปุ๊บแล้วมาลงสตรีมมิ่งอาจจะทำได้ดีอาจจะมีรายได้ยอดมากกว่านี้ก็ได้แต่อันนี้มันลงสตรีมมิ่งไงมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดว่าศักยภาพหนังโรงแต่เอามาลงสตรีมมิ่งถามว่าดังไหมดังแต่ถ้ามันทำรายได้ในโรงภาพยนตร์มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นั่นเองนะครับมันจะวัดยอดวัดผลกันได้มากกว่านี้นั่นเองนะนี่คืออัลกอริทึมวัดผลนะครับว่าไอการแนะนำหนังที่ดูเนี่ยบางทีความเป็นซีนีมาการที่เขาไปซื้อภาพยนตร์อะไรต่างๆมาแล้วไปออกทุนให้กับผู้กำกับให้ออกทุนให้การสร้างหนังออริจินอลบาย Netflix เสร็จปุ๊บมันจะเป็นกลายเป็นว่าภาพยนตร์หรือว่าทีวีซีรีส์นั้นดูไปกินข้าวไปได้ด้วยถามว่ามันสะดวกนี่แหละความสะดวกแต่ความเป็นซีนีมาล่ะมันหายไปด้วยนะอันนี้คืออยู่ที่ความซีเรียสของแต่ละบุคคลด้วยนะครับนี่แหละก็คือถ้า Netflix เข้ามาซื้อ Warner Brother และ Take Over ได้เราจะเห็นก็ Exclusive ก็อาจจะเห็นหนังในโรงภาพยนตร์ที่เข้าไปที่ Warner ทำหรือว่าในฝั่งของ Netflix ทำเองก็ตามเข้าสตรีมมิ่งเร็วขึ้นมันเป็นออปชันให้คนเลือกมันสะดวกคนแต่คนทำหนังเขาจะแฮปปี้กันหรือเปล่าหรือว่าโรงหนังมันจะตายจริงหรือเปล่าผมมองว่ามันอาจจะไม่ตายในทุนนี้ในปัจจุบันนี้แต่แน่นอนว่าธุรกิจอาจจะซบเซาลงไปเยอะเลยด้วยการที่มีออปชันในการหนังเข้าโรงมันเข้าแค่2 สัปดาห์แล้ว2 สัปดาห์มาดูหนังอีกมันก็ยังมีความสดในของตัวเองนะครับแต่คนทำหนังหรือว่าคนทำธุรกิจโรงหนังอาจจะปาดกระบาลเลยก็ได้ นี่แหละนะครับนี่คือบทวิเคราะห์จากผมนะถูกผิดยังไงไปขออภัยด้วยนะครับส่วน Paramount นะ Paramount ที่เข้ามาซื้อWarner Brother นั่นเอง Paramount ที่เข้ามาซื้อนะครับแน่นอนว่าไม่มีอะไรมากก็คือเป็นค่ายหนังใหญ่แล้วก็เข้ามาซื้อค่ายหนังอีกค่ายหนึ่งก็คือเข้ามาเทคโอเวอร์นั่นเองคือการเข้ามาเทคโอเวอร์ก็นั่นแหละว่าซื้อทุกอย่างแล้วก็เงินสดแคชนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอการเข้ามาซื้อน่ะมันเป็นบริษัทในรูปแบบเดียวกันคือเป็นสตูดิโอค่ายหนังเป็นสตูดิโอใหญ่นะครับก็อยากจะเอา IP มาเหมือนเดิมนะแต่นี้เขาซื้อทุกอย่างไปนะครับแต่มันมีผลประโยชน์แอบแฝงผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าฝั่ง Paramount เนี่ยแน่นอนว่าอาจจะมีในผลประโยชน์แอบแฝงทางฝั่งขวาหน่อยฝั่งขวาก็คือฝั่งอนุรักษ์นิยมของเขานะครับที่เขาอยากได้เคเบิลทีวีเอามาประชาสัมพันธ์เรื่องของอาจจะเป็นสื่อหลักกระแสหลักในการประชาสัมพันธ์เรื่องของคะแนนเสียงความนิยมของการเมืองก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เขาบทวิเคราะห์ไว้นะครับว่ามันมีผลประโยชน์แฝงเพราะว่ามันมีอิทธิพลเงินทุนทางตะวันออกกลางด้วยที่เข้ามาซื้อน่ะก็คือทางฝั่งของซาอุดีอาระเบียหรือว่าฝั่งของกาตาร์ด้วยนะครับที่เขาอยากจะได้ Warner Brother เข้ามาเทคโอเวอร์ในตรงนี้แล้วก็คนที่เป็นฝั่ง Paramount Picture ก็มีเงินทุนมาจากแหล่งในฝั่งขวานะครับฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับว่าที่เขาเข้ามาซื้อแบบสำนักข่าวเข้ามาซื้อพวก Discovery อะไรต่างๆหรือว่าเคเบิลทีวีอาจจะมีนัยยะแอบแฝงเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองฝั่งขวาก็ได้นั่นเองเขาจะไม่ปีสื่อประชาสัมพันธ์เขาเป็นพรรคประกันด้าของเขาแหละเราก็ไม่รู้นะครับแต่เจตนารมณ์มันชัดเจนแต่ถ้าพูดถึงในแง่มุมของการทำสื่อในโรงภาพยนตร์อะไรต่างๆมันก็ความกังวลอาจจะน้อยกว่าเพราะมันทำหนังเหมือนกัน Paramount ก็เป็นเจ้าหน้าทำหนังเหมือนกันนั่นเองนะครับค่ายใหญ่นะแต่สิ่งที่หลายๆคนชอบหรือว่าพนักงานอาจจะเห็นด้วยน้อยผมเรื่องนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยดีกว่าคือไม่ค่อยเห็นด้วยในการที่มันเข้ามาควบรวมระหว่าง Paramount กับ
Warner Brother นะอันนี้คือฝั่ง Paramount เองก็ตามนะครับเพราะว่ามันจะมีตำแหน่งงานที่มันทับซ้อนกันคุณทำหนัง Warner Brother ก็ทำหนังทำสตูดิโอ Paramount ก็ทำหนังอ้าวแล้วมันจะทำให้คนที่มันทำตำแหน่งเดียวกันแล้วมันจะมาอยู่ด้วยกันได้ไงหรือว่ามันจะกลายเป็นว่าการเลย์ออฟพนักงานหรือเปล่าการเลย์ออฟพนักงานคือบริษัทผมก็มีฝั่งเขียนบทเหมือนกันผมก็มีฝั่งเขียนบทอ้าวแล้วมาประสานชนงานกันแล้วกูจะจ้างเงินคูณ2ได้ไง ก็คือคุณจะแบบว่าให้คนตำแหน่งงานแบบทับซ้อนกันอย่างนี้ได้ไงครับในฝั่งของพนักงานเขาก็แทบจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการควบรวมของ Warner Brother นะถ้าในฝั่งพนักงานเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันอาจจะทำให้เขาตกงานก็ได้เพราะว่าตำแหน่งหน้าที่มันยังทับซ้อนกันอยู่คนทำหนังคนเขียนบทคนอะไรคนเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าคนที่ตำแหน่งงานในการบริหารมันเหมือนกันไงในการควบรวมมันก็ต้องมีการลดขนาดองค์กรกันด้วยนั่นเองครับถึงแม้ว่าจะได้เงินทุนเองก็ตามนะแต่ทีนี้พอเวลาทำอะไรเหมือนกันบางทีมันก็ต้องมีการลดหย่อนกันไปด้วยนะครับตำแหน่งหน้าที่มันซับซ้อนในฝั่งพนักงานอาจจะไม่ปลื้มในฝั่งของ Paramount เองก็ได้นะครับแต่ในฝั่ง Netflix เขาอาจจะปลื้มมากกว่าเพราะว่ามันทำแยกกันอยู่แล้วฝ่ายผลิตหนังก็ผลิตหนังไปแต่อาจจะมาป้อนเข้าสู่สตรีมมิ่งเร็วขึ้นผู้กำกับก็เลยอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ในฝั่งของ Netflix คือมันตำแหน่งหน้าที่มันแยกกันอยู่แล้วแต่บางที HBO กับในฝั่งของ Netflix อาจจะมีการควบรวมก็ได้เป็นเจ้าเดียวก็ได้ประมาณนั้นเองครับแต่การเสิร์ฟ คอนเทนต์สตูดิโอเข้าไปเนี่ยในฝั่งของ Warner Brother ฝั่งพนักงานอาจจะเห็นด้วยก็ได้เพราะว่ามันทำกันคนละหน้าที่อยู่แล้วแค่มาควบรวมกันในฝั่งธุรกิจเฉยๆก็ตามนะครับคือมาควบรวมเป็นในฝั่งธุรกิจแต่ไม่ได้แบบว่าหน้าที่การงานหรือว่าตำแหน่งบางทีมันจะไม่ทับซ้อนกันคนนึงทำสตรีมมิ่งคนนึงทำหนังโรงภาพยนตร์เป็นหลักเลยนะครับประมาณนั้นนะแต่ทีนี้ในฝั่ง Paramount อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพนักงานว่ามันจะมีตำแหน่งที่มันทับซ้อนกันคุณก็ทำแบบผมก็ทำแบบคุณแหละแล้วเขาจะมาจ้างเราทั้งสองได้ไงในเมื่อทั้งสองคนทำหน้าที่ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่คือศึกแย่งชิงกันแย่งชิงนางกัน สำหรับWarner Brotherนะแล้วบทวิเคราะห์สุดท้ายสำหรับผมว่าจะเป็นจุดจบของโรงหนังไหมถ้าให้บอกตามนี้นะครับว่าเป็นจุดจบของโรงหนังไหมผมว่าในเร็ววันในปัจจุบันยังไม่ใช่จุดจบของโรงหนังเพราะต้องบอกว่าวัฒนธรรมการดูหนังในต่างประเทศโรงหนังหรือว่าโรงมหรสพยังเป็นที่นิยมกันอยู่แต่แค่ในฝั่งสตรีมมิ่งเขาเน้นความสะดวกคนที่เขาสะดวกเขาก็สะดวกอยู่แล้วแต่คนที่ไปดูหนังในโรงเขาก็ยังไปดูหนังในโรงอยู่แล้วนั่นเองครับแต่แน่นอนว่าถ้าการที่ภาพยนตร์เข้าภาพยนตร์ในเครือลิขสิทธิ์ของ Warner Brother อย่างเช่น Harry Potter หรือว่า DC Comics ที่จะมาฉายในโรงภาพยนตร์แล้วมันเข้าสตรีมมิ่งอย่างเช่น Netflix เร็วขึ้นถ้ามันควบรวมกันจริงๆนะเร็วขึ้นประมาณสัก2สัปดาห์เนี่ยมันเป็นออปชันให้กับคนที่เฮ้ยกูจะไปดูหนังในโรงทำไมในเมื่อมันเข้าเร็วขึ้นแบบนั้นเสร็จปุ๊บแล้วมันเป็นออปชันทำให้หนังโรงเนี่ยเป็นจุดจบของหนังโรงไหมผมก็ต้องตอบว่ายังไม่ขนาดนั้นแต่จะซบเซาลงไปอีกเยอะเลยผมว่าหนังโรงมันจะซบเซาไปอีกเยอะเลยนะครับว่าเฮ้ยการที่มาเสิร์ฟคอนเทนต์เข้าสู่หนังโรงภาพยนตร์นี่อาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมที่เป็นหลักแล้วก็ได้เพราะว่าคอนเทนต์หลักแม่งมาอยู่ในสตรีมมิ่งแล้วหนังบางเรื่องถ้าทำออกมาแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่ดีผมเคยเห็นหนังที่ดีไม่ใช่ว่าหนังที่ผมว่าสนุกอย่างเช่นคิดเร็วๆในตอนนี้ก็คือดากอนDungeon of Dragon นะครับหนังที่ไอ้คริสแบทกัปตันเคิร์กเล่นDungeon of Dragonที่เล่นกับเลตตี้นะครับไอ้พวกแก๊ง Dungeon of Dragon พวกนั้นอย่างเช่นหนังที่มันเวิร์กที่นี่คือหนังที่มันสนุกเฮ้ยผมไปดูในโรงแม่งสนุกชิบหายเลย Dungeon of Dragon แต่ทีนี้คนเขาไม่ดูมันจะกลายเป็นว่าหนังแม่งไม่ประสบความสำเร็จไม่มีภาคต่อแต่เอาไปเอามาแม่งหนังแม่งสนุกมากเลยแต่สุดท้ายเข้ามาฉายสตรีมมิ่งจนเขาแบบว่าหลายๆคนที่เอามาพูดคุยกันว่าเอ้ยกูเสียดายหนังเรื่องนี้ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จในโรงภาพยนตร์วะแต่พอมาฉายสตรีมมิ่งหลายๆคนก็ได้ดูแล้วก็สนุกดีว่ะนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนนะครับว่าถ้าหนังมันไม่ประสบความสำเร็จในโรงโดยไม่รู้เหตุผลอะไรก็ตามแล้วมาลงสตรีมมิ่งเร็วผมว่าคนที่เป็นผู้กำกับคนที่เป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าคนที่ให้ทุนเองก็ตามเนี่ยก็น่าเสียดายนะครับว่าถ้ามันอยู่ในโรงมากกว่านี้
มันอาจจะเป็นกระแสปากต่อปากว่าสามารถสร้างรายได้แล้วไปสู่ภาคต่อก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ผมเดานะแต่การที่ภาพยนตร์เนี่ยมันลงสตรีมมิ่งเร็วขึ้น2 สัปดาห์ถ้าเขาจะทำอย่างนั้นเขาก็ทำได้เพราะเขาเป็นเจ้าตลาดแล้วไงอย่างเช่น Netflix ถ้ามันควบรวมกันได้แบบชัดเจนนะแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าโรงหนังอาจจะซบเซาลงไปเยอะเลยผมว่านะถึงแม้ว่าฝรั่งเนี่ยในฝั่งฝรั่งเนี่ยการดูหนังเขาจะเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งการเข้าไปดูหนังในโรงซีนีมาไปนั่งฟังดอปคอร์นได้มีอารมณ์ร่วมได้มีความสุขสนานในโรงมหรสพของเขาเนี่ยผมว่าเป็นวัฒนธรรมที่ยังขาดไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่หนังอย่างแรกหนังมันเข้าพร้อมกันกับสตรีมมิ่งมึงมีออปชันเสริมแล้วมึงดูอยู่บ้านกับมึงดูกับอยู่โรงภาพยนตร์น่ะมึงจะเลือกอะไรนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าวัฒนธรรมในการดูหนังในโรงภาพยนตร์ในต่างประเทศคือไม่จำเป็นอีกแล้วคุณไม่ต้องขี่รถไปคุณไม่ต้องเข้าไปมหรสพคุณจะเป็นอินโทรเวิร์ตกูไม่สนใจคนอื่นเราจะดูหนังในสตรีมมิ่งอย่างเดียวแล้วมันเข้าพร้อมกับโรงกันมันเป็นออปชันเสริมแล้วถ้าคนเริ่มนิยมความสะดวกมากขึ้นโรงหนังอาจจะไม่เป็นสิ่งตอบโจทย์นั่นแหละคือจุดจบของโรงหนังผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งถ้าจะให้ผมวิเคราะห์มันยังมาไม่ได้เร็ววันก็คือจุดจบของโรงหนังยังไม่ถึงตรงนั้นยกเว้นคนต่างประเทศหรือว่าวัฒนธรรมการดูหนังในโรงจะหมดไปนั่นแหละคือจุดจบว่ามันจะเสิร์ฟเข้ามาสตรีมมิ่งเต็มที่และสุดท้ายก็จะเป็นหนังที่ดูไปกินข้าวไปได้ด้วย นั่นเองนะครับนี่คือจุดจบของโรงหนังมันยังไม่เกิดในเร็ววันแต่แน่นอนว่าถ้ามันเข้าสตรีมมิ่งเร็วมันอาจจะทำให้โรงหนังซบเซาลงไปเยอะผมวิเคราะห์อย่างนี้ดีกว่านะครับซบเซาในที่นี้คืออาจจะมีวัฒนธรรมอยู่บ้างไปดูหนังในโรงกลัวสปอยมาแต่2 สัปดาห์มากูก็ได้ดูแบบมึงนั่นเองนะครับถ้านี่แหละว่ามันเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าจุดจบของโรงหนังไหมผมก็ต้องบอกว่ามีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันเพราะดีลมันยังไม่จบแล้วเรายังไม่เห็นการออกไลน์ของ Netflix นะครับว่าเขาจะลงสตรีมมิ่งเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่าว่าเรายังจะทำถ้าการควบรวมนี้เสร็จสำเร็จเกิดขึ้น Warner Brother ก็ยังเสิร์ฟคอนเทนต์เข้าสู่หนังโรงเหมือนเดิมเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาแต่อาจจะเข้าสตรีมมิ่งเร็วขึ้นมันก็เป็นออปชันเสริมให้คนได้ตัดสินใจเองก็ตามครับจุดจบของโรงหนังถามว่ามีตรงนั้นไหมวัฒนธรรมการดูหนังในโรงไม่จำเป็นอีกต่อไปนั่นแหละคือจุดจบของโรงหนังสำหรับผมวิเคราะห์นะแต่แน่นอนว่าถ้ามันเกิดการดีลกันนี้แล้วหนังเข้าสตรีมมิ่งเร็วขึ้นหนังมีคุณภาพมากขึ้นคอนเทนต์เอ็กซ์คลูซีฟจาก Warner Brother Harry Potter DC Comics หรือว่า Game of Thrones ซีซั่นใหม่ House of Dragon ซีซั่นใหม่เข้ามาเสิร์ฟอยู่ในสตรีมมิ่งในที่เดียวและเป็น Exclusive แน่นอนนะครับว่าจุดจบของโรงหนังที่จะพูดถึงก็คือซบเซามากกว่าเดิมผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่สุดท้ายนะครับโรงหนังจะมากขึ้นหรือว่าน้อยลงมันก็อยู่ที่คนดูแล้วกันสำหรับผมยังเป็นคนที่เสพคอนเทนต์ในโรงภาพยนตร์เพราะโรงภาพยนตร์กับในบ้านมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วในบ้านมันสะดวกแต่โรงหนังมันเต็มอรรถรสไงถ้าในบ้านมันมี 4DX ได้ก็โอเคมี IMAX ได้ก็แจ๋วเดียว นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะจุดจบของโรงหนังผมก็ต้องไม่อยากฟันธงในตรงนี้แต่ต้องวิเคราะห์ว่ามันยังไม่มาในเร็ววันแต่ถ้าถามว่าถ้ามันเป็นออปชันเสริมให้คนได้สะดวกขึ้นเฮ้ยมันก็นะโรงหนังมันจะซบเซาลงไปเยอะเลยนะครับแหมประมาณนี้เองก็ตามครับสุดท้ายแล้วอยู่ที่การตัดสินใจของ Warner Brother นะเธอเลือกฉันเลือกเธอหรือเปล่าหรือว่าเธอแบบโอ้โหกระเป๋าตุงเหลือเกินหรือว่าเธอกระเป๋าน่าสนใจนะครับเงินใครสูงหรือว่าอะไรที่มันจะคุ้มค่าสุดท้ายอยู่ที่ Warner Brother Discovery นั่นเองนะครับว่าศึกครั้งนี้เราไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงนะครับแต่สำหรับผมว่ามีแรงกระเพื่อมในสื่อบันเทิงเองก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่ง Netflix หรือว่าฝั่ง Paramount อาจจะกระเพื่อมในฝั่งของการเมืองหน่อยนะครับหรือว่าเงินทุนที่มูลค่าในการซื้อสตูดิโอมันเยอะซะจนแบบมึงไม่รู้เงินมาจากไหน นั่นเองครับประมาณนี้หรือว่าท่านผู้ชมอยากวิเคราะห์เสริมเพิ่มเติมข้อมูลยังไงก็ลองมาพิมพ์กันในคอมเมนต์ดูนะครับให้อิสระเลยก็ตามนะแต่ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพแล้วกันก็วิดีโอก็ประมาณนี้แล้วกันย้ำกันอีกครั้งหนึ่งใครชอบอะไรช่วยกดแชร์กันดีๆก็ Subscribe ด้วยอันนี้เป็นบทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆสำหรับผมสำหรับคนดูหนังธรรมดาคนหนึ่งทั้งดูหนังทั้งสตรีมมิ่งด้วยนะครับแล้วก็ดูหนังในโรงภาพยนตร์ด้วยนะแต่ถามว่าผมเชียร์อะไรผมไม่เชียร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับขอแค่หนังมันไม่เลื่อนนะก็พอ ไม่อยากดูก็คือยิ่งรอยิ่งแก่เข้าไปเรื่อยๆเหนื่อย
เหนื่อยรอยก็ตามนะครับอยากดูหนังดีๆในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับในโรงภาพยนตร์หรือว่าในสตรีมมิ่งก็ได้แล้วแต่แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับสำหรับชาแนลเล็กวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับย้ำอีกครั้งนึงใครชอบอะไรกดแชร์กันดีๆก็ Subscribe ให้ชาแนลเล็กกับผมด้วยนะครับกดไว้แค่ที่เดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะมากเลยนะครับก็มีกันแค่นี้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับเย้